ถ้าพูดถึงเมาส์ที่เหมาะกับคนที่ชอบจับเมาส์แบบสายคอกิฟตัวหนึ่งในตลาดที่ไม่ว่าจะออกมากี่เวอร์ชั่นก็มักจะได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีและทุกครั้งที่เปิดตัวออกมาก็มักจะทำผลงานได้ดีไม่ทำให้ผิดหวังเลยและครั้งนี้ก็เช่นกันครับกับการกลับมาอีกครั้งที่จะเป็นแค่การอัปเกรดเซนเซอร์ครั้งใหญ่หรือแค่ปรับปรุงเล็กๆน้อยๆและรูปทรงจะต่างจากเดิมขนาดไหนพบกับ Ninjaso Solar VT กันเลยครับก่อนเปิดกล่องนะครับก็ต้องขอบคุณทาง MyMod เป็นอย่างมากนะครับที่ส่งตัวนี้มาให้รีวิวแต่แน่นอนนะครับช่องผมรีวิวตามจริงทุกอย่างไม่ต้องห่วงนะครับมาเริ่มกันที่การอันบ็อกเปิดกล่องกันเลยนะครับสำหรับกล่องของรุ่น Solar VT เนี่ยจะเห็นความแตกต่างจากตัว Solar V2 อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับกล่องของ Solar VT เนี่ยจะมาในโทนของสีขาวล้วนเหมือนตัว Ninjaso 10 นะครับที่ดูเรียบหรูคีนซึ่งต่างจากตัว Solar V2 นะครับที่กล่องจะออกมาเป็นโทนสีน้ำเงินฟ้าๆนะครับและที่ต้องชมเลยก็คือนะครับแพคเกจจิ้งรอบนี้ครับดูดีและมีความพรีเมียมขึ้นเยอะมากนะครับพอเปิดกล่องออกมาแล้วครับเราก็จะเจอกับตัวเมาส์ Ninjaso Solar VT นะครับซึ่งครั้งนี้ผมได้เลือกมาเป็นสีขาวและที่ผมประทับใจมากสำหรับ Solar VT ก็คือก็มีด็อกเกอร์รับสัญญาณแถมมาให้ในกล่องเลยนะครับรองรับ 8K หรือ 8,000 Hz ได้ทันทีไม่ต้องไปหาซื้อแยกเสริมเหมือนตัว V2 แล้วครับซึ่งมันดีมากๆเลยถัดมาในส่วนของด้านในนะครับก็จะมีของแถมมาให้เป็นพวกคู่มือการใช้งานบัตรขอบคุณสายชาร์จแผ่นสติกเกอร์ของทางแบรนด์ Ninjaso ฟีดเมาส์ที่ให้มาในรอบนี้จะต่างจากตัว V2 นิดหน่อยนะครับที่ตัวนี้เขาจะให้เป็นแบบฟีดเต็มแล้วก็ฟีดดอทมาให้เราเลือกติดนะครับมาดูในส่วนของตัวเมาส์กันนะครับSolar VT เนี่ยที่จริงออกมาได้พักหนึ่งแล้วครับแต่กว่าจะเข้าไทยเนี่ยใช้เวลานานเลยซึ่งตัวเมาส์ Solar VT เนี่ยจะเป็นตัวเมาส์รูปทรงประเภทหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับที่มีรูปทรงสมมาตรเหมาะกับการจับคอกิฟทุกรูปแบบนะครับตัวเมาส์มีน้ำหนักประมาณ40 กรัมนะครับบวกลบ2 กรัมน้ำหนักมากกว่าตัว V2 นิดหน่อยนะครับถ้าถอดฟีดก็น่าจะพอดีครับส่วนที่ได้รับการอัปเกรดอย่างเห็นได้ชัดนะครับจะเป็นตัวเซนเซอร์ที่ตัว Solar VT เนี่ยได้อัปเกรดมาเป็นตัว IM Ninja 2 Pro นะครับที่ทาง Ninjaso ได้พัฒนากับทาง PixArtซึ่งถือเป็นเซนเซอร์เมาส์ที่ดีอันดับต้นๆในโลกตอนนี้แล้วก็ว่าได้ครับตัวเซนเซอร์ตัวนี้นะครับเห็นว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ Dual Optical Engine Sensor คือมีการประมวลผลพร้อมกัน2ทางให้มีการประมวลผลรวดเร็วยิ่งขึ้นและประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นนะครับและทำให้เซนเซอร์อ่านค่าพื้นผิวได้ดีขึ้นมากโดยเฉพาะในการใช้งานกับพื้นผิวแผ่นรองเมาส์กระจกนะครับที่มักเจอปัญหาในเซนเซอร์เก่าๆและมีความแม่นยำที่สูงขึ้นมากครับแต่ถ้าดูจากตารางเปรียบเทียบที่อ้างอิงจากทาง Elo-Shape ที่ถือว่าเป็นเว็บที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับจะเห็นว่าถ้าเทียบเซนเซอร์โฟกัสโปรของทาง Razer Hero 2 ของทาง Logitech ที่ใช้กับตัว Super Style ตัวล่าสุดของทางแบรนด์Next One ของ Lemsu และ PAL 395รวมถึง3950ที่นิยมใส่ในตัวเมาส์ตัวท็อปยอดนิยมช่วงนี้จะเห็นว่าในส่วนของ DPI นะครับก็จะอยู่ในช่วงปกติทั่วไปนะครับประมาณช่วง 40,000 ถึง 50,000 DPI นะครับซึ่งมากเพียงพอมากๆแล้วและในส่วนของ polling rate นะครับเซนเซอร์ทุกตัวก็รองรับ 8,000 Hz เท่ากันอยู่แล้วนะครับที่สำคัญในส่วนของค่า tagging speed หรือค่า IPS ในส่วนนี้ IM Ninja 2 Pro ถือว่าทำมาได้ดีมากถามว่าค่านี้มันดียังไงเป็นการอ่านค่าเวลาที่เราสะบัดเมาส์ไวๆตัวเมาส์จะมีการอ่านค่าที่เสถียรติดตามได้ดีขึ้นนิ่งไม่หลอนซึ่งตัวเซนเซอร์ตัวนี้เป็นรองแค่ Razer Focus Pro เท่านั้นส่วนค่าความเร่งของ IM Ninja 2 Pro นะครับจะอยู่ที่ 85G ซึ่งก็เป็นรองแค่ตัว Razer Focus Pro เหมือนกันและถ้าเทียบกับตัว Solar V2 และ 10 Airจะเห็นได้ว่ามีการอัปเกรดสเปคจากรุ่น 2 ขึ้นมามากและเป็นตัวท็อปสุดในแบรนด์ตอนนี้ในส่วนที่มีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาจากตัวเดิมก็จะมีการเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆอย่าง Raw Motion Gen 2 Motion Sync นะครับอธิบายง่ายๆก็คือระบบซิงค์ของตัว Ninjaso มันมีความดีเลย์น้อยกว่าตัว Motion Sync ปกตินะครับโดยที่ตัว Motion Sync ปกติเนี่ยจะใช้เฟิร์มแวร์ในการทำงานซึ่งทำให้เกิดความหน่วงแต่ตัว Raw Motion ตัวใหม่เนี่ยมันจะใช้ฮาร์ดแวร์ในตัวเซนเซอร์ประมวลผลทำให้เกิดความดีเลย์น้อยลงนะครับแล้วก็ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น Sim Vision Tagging นะครับระบบนี้จะช่วยให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นเวลาเราต้องสะบัดเมาส์บ่อยๆหรือต้องยกเมาส์ระบบจะตรวจจับการยกเมาส์และปรับเซนเซอร์เพื่อให้ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นครับซึ่งจะลดการใช้พลังงานได้ถึง 55% เมื่อเทียบกับเซนเซอร์ PAL 3950นะครับและอีกส่วนสำคัญที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตัว Solar VT เนี่ยได้ใช้สวิตช์เป็น SPDT เป็น Mechanical Switch นะครับเป็นแบบกลไกไม่ใช่ Optical ที่ทำงานด้วยลำแสงตัวจับการกดนะครับทำให้รู้สึกถึงฟีดแบ็กเสียงมีความชัดคมเด้งสู้มือและมีจังหวะที่ชัดเจนซึ่งต่างจากตัว Solar V2 อย่างเห็นได้ชัดนะครับใช้แรงกดเยอะกว่านิดนึงนะครับ P-Towel และ Post-Towel ทำได้ดีเลยปุ่มแน่นไม่หลวมไม่โยกนะครับแล้วถ้าถามว่าพอเป็น Mechanical แบบนี้แล้วในอนาคตจะมีโอกาสเปิ้ลไหมก็ต้องบอกว่ามีโอกาสครับถึงเขาจะการันตีว่าไม่เบิ้ล 100% นะครับแต่เดี๋ยวนี้สวิตช์ใหม่ๆก็ได้รับการออกแบบให้ป้องกันการเบิ้ลได้ยากยิ่งขึ้นนะครับแล้วในส่วนของความเร็วในการคลิกมันจะเร็วขนาดไหน
จะเร็วกว่าตัว Optical ไหมอันนี้ก็ต้องใช้เครื่องมือเทสแบบจริงจังแล้วนะครับแต่คิดว่าน่าเร็วมากกว่าหรือเร็วพอๆกันเลยนะครับเพราะระบบการคลิกแบบ SPDT Switch ตัวนี้ทำงานแบบมีจุดรับสัญญาณ2ฝั่งนะครับบนและล่างเพราะเมื่อเรากดคลิกนะครับระบบก็จะรู้ทันทีว่าโลหะสลับฝั่งกันแล้วจึงส่งสัญญาณได้ทันทีนะครับช่วยตัดดีเลย์ทิ้งไปและกันเบิ้ลได้ดียิ่งขึ้นครับแล้วก็ผมได้ลองเทสพวก polling rate ในช่วง 1000 Hz 4,000 Hz แล้วก็ 8,000 Hz นะครับที่คนมักใช้กันก็ทำได้เสถียรดีไม่มีขาดนะครับวิ่งได้ตรงแต่อันนี้เป็นแค่การเทสคร่าวๆนะครับเพราะว่าถ้าจะเทสแบบละเอียดจริงจังเนี่ยมันก็ควรจะต้องใช้เครื่องเทสทดสอบแล้วนะครับเอาละครับพอรู้ในส่วนของสเปคมากันบ้างแล้วว่ามีอะไรที่อัปเกรดขึ้นมาและแตกต่างจากตัว V2 มากแค่ไหนนะครับต่อมาจะเป็นในส่วนของรูปทรงและโครงสร้างและ QC ต่างๆนะครับตัวนี้ได้ใช้โครงสร้างแบบ Skeleton Support System นะครับหรือ ESS ที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องโครงสร้างของตัว Solar V2 ให้มีความแข็งแรงขึ้นทั้งแนวตั้งและแนวนอนเท่าที่ผมได้ลองเช็ค QC ต่างๆนะครับลองบีบลองกดทุกส่วนนะครับผมว่าโดยรวมมีความแข็งแรงขึ้นก็จริงนะครับแต่ผมคิดว่าในส่วนของด้านหน้ามันจะยังมีความยุบๆอยู่นะครับสามารถบีบได้จากที่เห็นในภาพเลยซึ่งปัญหาเนี้ยผมเห็นข่าวมาตั้งแต่ล็อตที่เขาให้นักรีวิวแรกๆแล้วครับและปัญหานี้ก็ยังมีอยู่ซึ่งจะต่างจากตัว Solar V2 นะครับที่ส่วนข้างหน้าน่ะมีความแข็งมากกว่าไม่สามารถบีบได้ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าแบบไหนมันดีกว่ากันเพราะว่ามันอาจจะทำให้โครงสร้างดูยืดหยุ่นรับแรงบีบมากขึ้นก็ได้นะครับในการออกแบบของตัว Solar VT มีการเคลือบผิวแบบใหม่ Hyper Finish ที่ได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นสัมผัสตัวนี้ดีเลยครับจับได้หนึบและมีความกระชับมีความแห้งไม่ทิ้งคราบเหงื่อช่วงหลังผมเหงื่อออกมือเยอะแต่เมาส์ตัวนี้กลับทำได้ดีเลยครับเป็นผิวที่ผมชอบที่สุดในเมาส์ตอนนี้เลยก็ว่าได้ทำให้ไม่ลื่นตอบโจทย์คนมีเหงื่อออกมือเยอะได้ดีเลยต่อมาลองเปรียบเทียบกับตัว Solar V2 นะครับภาพรวมถ้าดูจากโครงสร้างภายนอกจะแตกต่างด้วยกันประมาณ 7-8 จุดอย่างแรกนะครับจะเป็นตัวสกอร์เมาส์ที่มีซี่หมุนที่ใหญ่กว่าแต่ถี่น้อยกว่าช่องรูเสียบ Type C ที่มีขนาดเล็กลงปุ่มคลิกซ้ายขวาที่มีความหนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ความชิดของปุ่มที่ดูแน่นไม่โยกได้ง่ายนะครับปุ่ม backward forward ของเมาส์มีความหนาขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยในส่วนของด้านล่างตัวเมาส์ Solar VT ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ทางด้านซ้ายแทนส่วนรูน็อตตัว Solar VT จะมีด้วยกัน5จุดต่างจากตัว Solar V2 ที่มีแค่4จุดและยังสลักโลโก้นิจูโซะเต็มพื้นล่างเมาส์ด้วยแล้วก็ถ้าทุกคนลองสังเกตตัว Solar VT ดีๆนะครับมันจะไม่มีรอยต่อโครงสร้างของตัวเมาส์แบบตัว Solar V2 ที่เป็นรอยบางๆโค้งตามรูปทรงของเมาส์นะครับน่าจะเป็นการขึ้นรูปแบบทั้งตัวในครั้งเดียวและสุดท้ายนะครับสีของตัวเมาส์ Solar VT เนี่ยจะออกโทนขาวๆฟ้าๆซึ่งถ้าใช้ไปนานๆก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีการเหลืองเหมือนตัว Solar V2 ไหมนะครับส่วนต่อมารูปทรงของเมาส์ตัวนี้จะเหมาะมากกับคนที่ชอบจับแบบคอกิฟนะครับตัวผมมีขนาดมือประมาณ 18.5 คูณ 10.5 เซนติเมตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นขนาดกลางถึงใหญ่เมาส์ตัวนี้สามารถจับได้ทั้งแบบ Relax Core Pincer Core แล้วก็ Aggressive Core นะครับจะเป็นในส่วนของ Fingertip ก็ทำได้นะครับส่วนตัวผมจะถนัดจับแบบ Relax Core กับ Aggressive มากกว่านะครับเน้นจิกไปที่บนตัวเมาส์ทำให้ความมั่นคงช่วยล็อกความนิ่งแต่ส่วนตัวที่ผมชอบมากๆเลยสำหรับตัวนี้ก็คือช่วงหลังของเมาส์ไม่สูงมากไม่รู้สึกถึงความโด่งเกินไปจนแน่นมือนะครับผมชอบบริเวณส่วนหลังแบบนี้เพราะว่ามีความคล้ายตัว Viper VT Pro แต่จะมีด้านหน้าที่สโลปมากกว่าและเข้ากับการจับแบบคอกิฟได้ดีกว่าซึ่งผมชอบมากเลยถามว่าจับแบบปาล์มได้ไหมสำหรับผู้ชายที่มีมือขนาดผมหรือใหญ่กว่านี้แต่สังเกตว่านิ้วชี้และนิ้วกลางของผมเนี่ยจะเลยออกจากตัวเมาส์เลยนะครับดังนั้นจะไม่เหมาะกับการจับแบบนี้สักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นมือผู้หญิงสักช่วงขนาดมือ 16.5 คูณ 8.5 เซนนะครับหรือเล็กกว่านี้จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นการจับคอปาล์มหรือฟิงเกอร์ทิปนะครับก็สามารถจับได้พอดีเลยนะครับสำหรับผู้หญิงที่กำลังหาเมาส์ดีๆใช้ตัวนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับมาดูในส่วนของการเปรียบเทียบรูปทรงกับเมาส์ตัวอื่นที่มีรูปทรงคล้ายกับตัว Solar VT ที่นิยมกันในตลาดกันบ้างนะครับเพื่อที่จะได้ช่วยในการตัดสินใจในการอัปเกรดหรือกำลังจะหาซื้อเมาส์ตัวนี้กันมากขึ้นนะครับมาเริ่มที่ตัวแรกเปรียบเทียบกับตัวเมาส์ Kizuna Mercury Pro จะเห็นว่าตัว Solar VT มีส่วนเว้าโค้งในทางขวาที่มากกว่านะครับช่วยให้การจิกเมาส์ได้ดียิ่งขึ้นและในส่วนของบริเวณด้านหน้าสกอร์เมาส์นะครับที่เตี้ยกว่าเล็กน้อยและในส่วนสำคัญนะครับที่เรารู้สึกได้เลยคือบริเวณส่วนด้านหลังนะครับช่วงคำด้านท้าย Mercury จะมีความโด่งสูงกว่าชนอุ้งมือมากกว่านะครับรู้สึกเต็มมือตัวต่อมานะครับจะเป็น VXE Mate Armature ตัวนี้มีความคล้าย Solar VT มากนะครับต่างกันที่ช่วงสกอร์เมาส์ที่ต่ำกว่าเล็กน้อยและมีความสโลปที่ต่ำกว่าทำให้เข้ามือและบริเวณช่วงท้ายของเมาส์ที่แคบกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับดังนั้นใครที่ใช้เมาส์ตัวนี้อยู่ถ้าอยากอัปเกรดมาก็ใช้งานได้สบายครับไม่ต้องปรับตัวมากและสุดท้ายจะเป็นตัว Logitech G304 Lightspeed ตัวนี้จะมีรูปทรงส่วนเว้าโค้งที่ต่างกันเยอะหน่อยที่เอาตัวนี้มาเปรียบเทียบเพราะว่ายังมีคนใช้งานตัวนี้เยอะอยู่และหลายคนก็ยังชอบทรงนี้นะครับด้านหน้าตัว G304 เนี่ยมีความแคบเล็กน้อยแต่
แต่มีความสโลปที่พอๆกันกับตัว Solar VT เลยและในส่วนด้านหลังนะครับที่มีความสูงกว่าและบริเวณช่วงท้ายที่แคบกว่านะครับนี่ก็เป็นเมาส์คร่าวๆที่เรามาเปรียบเทียบนะครับต่อมาเราอยู่ในหน้าของซอฟต์แวร์นะครับก็คือจะเป็นตัว Ninja Force ตัวนี้ผมได้โหลดมาติดตั้งลงเครื่องเลยนะครับไม่ได้ใช้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์เพราะบางทีนะครับผมใช้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันเกิดปัญหาแบบว่าไม่ connect นะครับอย่างตัว Solar V2 ที่ผมใช้มันบางทีมันอัปเดตไม่ได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับ receiver ไม่ติดนะครับเมาส์ไม่ขยับอะไรอย่างนี้แล้วพอลองโหลดลงเครื่องนะครับแล้วก็อัปเดตตัว receiver ดูมันก็ช่วยได้นะครับมันทำให้ connect กลับมาได้นะครับแล้วมาต่อมานะครับในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับถ้าเรา connect กับตัว Solar VT แล้วเนี่ยมันจะขึ้นประมาณนี้นะครับซึ่งเท่าที่เห็นนะครับผมได้ชาร์จเต็มไปแล้ว 100% นะครับแล้วก็ใช้มาประมาณ 4-5 วันซึ่งแบตก็ลดไปประมาณ 60% นะครับแต่ที่เห็นจากที่เขาเคลมนะครับก็คือถ้าใช้ 1,000 เฮิร์ตซ์นะครับมันจะอยู่ได้ประมาณ3สัปดาห์กว่าๆนะครับแล้วก็ 2,000 เฮิร์ตซ์ก็ประมาณ2สัปดาห์นะครับแล้วก็ 4-8,000 เฮิร์ตซ์เนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ1สัปดาห์นะครับซึ่งจากที่เคลมไว้นะครับผมว่ามันก็ค่อนข้างจริงนะครับเพราะว่าเนี่ยใช้มา 4-5 วันแล้วมันลดไปประมาณแค่ 60% เองก็ถือว่าลดน้อยนะครับต่อมานะครับก็เป็นการคัสตอมไมซ์ปุ่มต่างๆนะครับก็จะมีให้คลิกนะครับว่าอยากจะตั้งค่าเป็นอะไรปุ่มไหนเป็นอะไรแล้วก็ตัวโปรไฟล์นะครับมันก็จะมีให้ตั้งได้ประมาณ 3-4 โปรไฟล์นะครับมาในส่วนการตั้งค่า performance ต่างๆนะครับซึ่งหน้านี้ถ้าคนใช้ตัว Solar V2 มาเนี่ยจะเห็นความแตกต่างค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วนี่ก็เป็น setting ที่ผมใช้งานเป็นประจำอยู่แล้วนะครับให้เล่นเกมอะไรก็ประมาณนี้เลยครับมาเริ่มที่ส่วนแรกนะครับที่เห็นความแตกต่างก็คือการตั้งค่า DPI ในส่วนนี้นะครับถ้าเป็นตัว Solar V2 เนี่ยตรงการตั้งค่า DPI จะเพิ่มหรือลดได้ทีละ10เท่านั้นนะครับก็เป็น410 420นะครับหรือจะเป็น390นะครับถ้าเป็นตัว Solar VT เนี่ยจะตั้งละเอียดได้ทีละ1เลยครับจะเป็น401 402หรือ399อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนต่อมาครับเป็นพวก report rate นะครับตั้งได้เป็น 1K 2K 4K พวกนี้ก็จะวิ่งเต็มหมดนะครับผมได้ลองเทสแล้วส่วน 8K นะครับมันจะวิ่งอยู่แถว 7,600 นะครับถึง 7,800 อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้เทสละเอียดมากนะครับมันต้องถ้าเทสจริงจังเนี่ยต้องใช้แบบเครื่องมือนะครับต่อมานะครับในส่วนของ sleep time นะครับก็เป็นเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานเมาส์นะครับเป็นเวลากี่นาทีเมาส์มันก็จะตัดการทำงานนะครับแล้วก็แสงตรงดองเกิลนะครับก็จะดับไปด้วยต่อมานะครับในส่วนของ slam kick นะครับก็คือฟังก์ชันป้องกันการคลิกลั่นนะครับจากการกระแทกก็จะปรับได้3ระดับนะครับก็คือเวลาเราสะบัดเมาส์แรงๆเนี่ยหรือต้องยกเมาส์วางบนแผ่นรองเมาส์แรงๆนะครับแรงจากการกระแทกของเวลาเราวางบนแผ่นรองเมาส์เนี่ยอาจทำให้สวิตช์เมาส์ลั่นนะครับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วยิ่งถ้าเราปรับน้อยนะครับมันก็มีโอกาสลั่นได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเราปรับสูงไปเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีความหน่วงเพิ่มขึ้นมาผมแนะนำให้ปรับกลางๆก็พอครับส่วนต่อมานะครับให้เบอร์คลิกส่วนนี้เนี่ยถ้าเราเปิดจะช่วยลดความหน่วงของคลิก latency นะครับของการคลิกให้ต่ำลงนะครับก็คือทำให้เมาส์เราคลิกไวมากยิ่งขึ้นนะครับแต่การเปิดอันนี้ก็จะกินแบตมากขึ้นเช่นกันต่อมานะครับ Optical Engine นะครับโหมดนี้ถ้าเวลาที่ใช้งานทั่วไปผมแนะนำให้ปรับ Standard ก็พอนะครับก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยแต่ถ้าเปิดเนี่ยก็ช่วยให้การแท็กกิ้งบนแผ่นรองเมาส์นั้นละเอียดได้ดียิ่งขึ้นนะครับรองรับพื้นผิวได้ดีรู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาจะตั้งใจออกแบบมาเพื่อสำหรับแผ่นรองเมาส์กระจกด้วยนะครับถ้าใครเนี่ยใช้แผ่นรองเมาส์กระจกแบบผมนะครับก็แนะนำให้เปิดได้เลยนะครับทำให้ Micro Adjustment ดีมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาครับในส่วนของ System Mode นะครับโหมดนี้เนี่ยจะช่วยให้การเชื่อมต่อไร้สายนั้นเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเราปรับเป็น Ultra เลยเนี่ยมันก็จะบังคับปิด Optical Engine นะครับแล้วก็จะทำให้ตัวเมาส์ดันสแกนเรทสูงสุดไปที่ 22,000 fps เลยนะครับและทำให้การเชื่อมต่อเนี่ยไร้สายและนิ่งเสถียรมากที่สุดนะครับแต่ก็จะแลกกับการกินแบตมากขึ้นเช่นกันผมแนะนำให้เปิดแค่กลางๆก็พอนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วต่อมานะครับ LOD นะครับอันนี้ก็ปรับได้3ระดับครับก็มาตรฐานทั่วไปบางแบรนด์ก็อาจจะปรับได้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าแค่นี้ก็มาเพียงพอแล้วครับต่อมานะครับเป็นการตั้งค่าไฟต่างๆนะครับในส่วนของ dongle หรือ receiver เรานะครับมันก็จะมีการเปิดแบบว่าเปิดปิดนะครับตามที่เราต้องการซึ่งไฟมันก็สว่างมากอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ความสว่าง 50% 75% 100% นะครับแล้วก็จะมีแบบ static แล้วก็มีเป็น wave ก็มีปรับสปีดได้แล้วก็ตั้งค่า color สีนะครับถ้าเรารู้รหัสก็มาสามารถปรับตรงนี้ได้แล้วก็จากที่ผมสังเกตนะครับถ้าเราเปิดไอ้พวกโหมดต่างๆไว้เยอะๆพวก Hyperkick Optical Engine System Mode อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราใช้ไปสักพักนะครับแล้วแบตมันต่ำกว่าสัก 70% หรืออะไรที่มันตั้งค่าไว้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นการตั้งค่าของซอฟต์แวร์หรือเปล่ามันต่ำประมาณเนี้ยตัวดองเกิลของเรามันจะปิดไฟเองนะครับมันก็ยังเปิดออนนี่แหละแต่มันไฟแค่มันไม่ติดนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ตัวดองเกิลมันมีบั๊กอะไรหรือว่ามันเป็นที่ตัวซอฟต์แวร์ที่เขาทำให้เพื่อประหยัดนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นการตั้งค่ามาโครนะครับก็อันนี้ก็ไปปรับแต่งกันได้สำหรับคนที่ชอบตั้งค่ามาโครนะครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็นในหน้าของส่วนของการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับก็มีเวอร์ชันให้อัปเดตซึ่งผมก็
น่าจะอัพเป็นเวอร์ชันล่าสุดละในส่วนของซอฟต์แวร์ก็ประมาณนี้ครับสรุปสุดท้ายนะครับความรู้สึกจริงของการได้ใช้งานเมาส์ตัวนี้นะครับ Ninjaso Solar VT เมาส์ตัวนี้มีการอัปเกรดทั้งภายในและภายนอกหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างวัสดุงานประกอบสวิตช์คลิกนะครับสเปคเซนเซอร์ต่างๆที่รับการอัปเกรดมาแต่ก็ยังมีข้อติอยู่นิดนึงนะครับในบางทีซอฟต์แวร์ก็อาจจะมีการบั๊กบ้างนะครับแบบว่าเราตั้งค่าอะไรไปอยู่ดีมันก็ต้องมาตั้งค่าใหม่นะครับเพราะว่ามันลืมการตั้งค่าไปนะครับหรือจะเป็นการพักเมาส์ที่หยุดนิ่งไปแล้วเรากลับมาขยับอีกทีนะครับก็จะมีการกระตุกนิดหน่อยครับโดยรวมก็ถือว่าไม่ส่งผลอะไรมากถ้ามีคนมาถามว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวจบได้เลยไหมผมจะไม่บอกว่ามันเป็นตัวจบหรือไม่นะครับเพราะเมาส์ตัวจบจริงๆอ่ะมันไม่มีนะครับมีแต่เมาส์ที่เข้ากับมือคุณที่สุดให้คุณเลือกเมาส์จากรูปทรงที่คุณถนัดที่สุดหรือชอบที่สุดนะครับแต่ผมจะบอกว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเมาส์ที่ดีมากตัวหนึ่งในตลาดเลยนะครับแล้วยิ่งเป็นคนที่ชอบจับเมาส์ประเภทคอกิฟนะครับแล้วฟิงเกอร์ทิปตอนนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งในตลาดที่อยู่ในเทียร์ระดับบนๆได้เลยนะครับที่คุณจะเลือกซื้อมาใช้ได้เลยยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและสามารถสั่งซื้อเมาส์ตัวนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้และหน้าร้าน MyMod หรือทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางเพจ MyMod แอปส้มหรือทางเว็บไซต์ mymod.gg แต่ถ้าเป็นทางในส่วนของหน้าเว็บไซต์สามารถใช้โค้ดของผมได้ SR3ZEZTZ เป็นส่วนลดได้อีก100 บาทและเป็นการสนับสนุนช่องผมไปด้วยนะครับสินค้ามีประกัน1 ปีนะครับคลิปหน้ามีอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับ